ในเมืองและประเทศต่างๆทั่วโลกต่างก็มีเรื่องลี้ลับต่างๆเป็นของตัวเองรวมไปถึงเรื่องราวของเมืองลับแลเองก็เช่นกันบางเมืองนั้นถึงขนาดที่โดนลบออกจากแผนที่ของประเทศหรือบางเมืองก็ถูกรัฐบาลปกปิดเรื่องของการมีอยู่เอาไว้สาเหตุที่เมืองลับแลเหล่านั้นถูกปิดบังเอาไว้นั้นก็มีหลากหลายสาเหตุไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องเหตุผลความยากจนของประชากรความแออัดของที่อยู่อาศัยและการเกิดอาชญากรรมแต่ไม่ว่าจะเป็นเพราะเหตุไหนเมืองเหล่านั้นก็ได้กลายเป็นเมืองลับแลในประเทศของตัวเองไปซะแล้วและในวันนี้ช่องของเราก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับ10เมืองลับแลที่ซ่อนตัวอยู่ในเมืองต่างๆทั่วโลกครับสนับสนุนโดยสถาบันมารุโชติโรงเรียนสอนการอาชีพเฉพาะทางอาชีพเรือสำราญและการโรงแรมเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันสนใจติดต่อ0971597447 1. เมืองเกาลูนบนเกาะฮ่องกงประเทศจีนหลังจากที่เกาะฮ่องกงได้ถูกรัฐบาลจีนมอบให้กับบริเตนใหญ่เมื่อปี 1842 ทางรัฐบาลอังกฤษก็ได้อนุญาตให้ชาวจีนยังคงสามารถอาศัยอยู่ในส่วนของเมืองเกาลูนได้ตราบใดที่พวกเขาสัญญาว่าจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองใดๆทำให้จีนได้สิทธิในการดูแลและควบคุมเมืองเกาลูนกลับมาในปี 1947 และในปี 1950 จำนวนประชากรในเมืองเกาลูนก็เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนถึง 17,000 คนในระยะเวลาเพียง 3 ปีเมืองเกาลูนนั้นตั้งอยู่บนพื้นที่ที่มีขนาดเพียงแค่ 2 เฮกตาร์หรือประมาณ 4.9 เอเคอร์ถ้าเป็นตารางกิโลเมตรจะอยู่ที่ประมาณ 19,829 ตารางกิโลเมตรนะครับทำให้ตึกต่างๆต้องสร้างแบบต่อกันขึ้นไปทางด้านบนเพราะว่าไม่สามารถสร้างเพิ่มทางด้านข้างได้ถนนและตรอกซอยบางแห่งนั้นแคบจนไม่สามารถเดินได้แบบปกติแต่ต้องเดินแบบหันด้านข้างและเลาะไปตามซอยหรือถนนเรื่อยๆจนกว่าจะถึงจุดหมายและแต่ละที่นั้นเชื่อมต่อกันด้วยทางเดินใต้ดินที่มืดและชื้นนอกจากนี้ในช่วงที่พีคที่สุดเมืองเกาลูนนั้นมีประชากรมากถึง 33,000 คนทำให้เมืองนี้กลายเป็นเมืองที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในโลกแต่ในช่วงทศวรรษที่ 1980 ทั้งรัฐบาลจีนและอังกฤษก็ได้ตัดสินใจว่าเมืองนี้นั้นมีพื้นที่แออัดยัดเยียดจนเกินไปและเมืองนี้ก็น่าอายสำหรับรัฐบาลเอามากๆเพราะว่ามันแสดงถึงการไม่ได้รับการดูแลและใส่ใจจากทางรัฐบาลนั่นเองทำให้มีการเริ่มถอนเมืองขึ้นในปี 1993 โดยประชากรที่อาศัยอยู่ในเมืองนั้นจะได้รับเงินชดเชยก่อนที่จะถูกไล่ที่ออกไปก่อนการเริ่มถอนเมืองเริ่มขึ้นนะครับและหลังจากปี 1993 เป็นต้นมาพื้นที่ตรงส่วนที่เคยเป็นตึกต่างๆหนาแน่นก็ได้กลายมาเป็นพื้นที่สวนสาธารณะที่มีการตั้งชื่อตามชื่อเมืองนั่นก็คือสวนสาธารณะเกาลูนในเมืองเกาลูนนั่นเองครับ 2. นครวาติกันกรุงโรมประเทศอิตาลีนครวาติกันตั้งอยู่บนพื้นที่ประมาณ100เอเคอร์ริมฝั่งตะวันตกของแม่น้ำไทเบอร์ในกรุงโรมของประเทศอิตาลีโดยนครวาติกันนั้นถือว่าเป็นประเทศที่เล็กที่สุดในโลกโดยนครวาติกันได้รับการตั้งให้เป็นประเทศด้วยการลงนามในสนธิสัญญาลาเตรันในปี 1929 ซึ่งก่อนหน้านั้นนครวาติกันเคยถูกละทิ้งไปเมื่อปี 1309 หลังจากที่สมเด็จพระสันตะปาปาได้ย้ายไปที่ฝรั่งเศสแต่นครวาติกันก็ได้รับการฟื้นฟูอีกครั้งหลังจากที่คริสตจักรกลับมารุ่งเรืองในปี 1377 จนกระทั่งถึงช่วงทศวรรษที่ 1870 ทางรัฐบาลอิตาลีก็ได้อ้างสิทธิ์ในการครอบครองนครวาติกันซึ่งทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นระหว่างศาสนจักรกับรัฐบาลซึ่งภายหลังความขัดแย้งนี้ก็จบลงด้วยการลงนามสนธิสัญญาลาเตรันในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1929 ซึ่งสนธิสัญญานี้นอกจากการสถาปนานครวาติกันให้เป็นประเทศที่มีเอกราชแล้วยังให้เงินชดเชยแก่ศาสนจักรเป็นจำนวนถึง$92 ล้านอีกด้วยเพื่อเป็นการแสดงความเสียใจที่ทางนครวาติกันต้องสูญเสียพระสันตะปาปาไปในเวลาไม่นานก่อนหน้าจะมีการลงนามในสัญญาโดยในปัจจุบันนครวาติกันมีพลเมืองประมาณ600 คนเท่านั้นครับจึงทำให้ประเทศนี้กลายเป็นประเทศที่เล็กที่สุดในโลกอย่างไม่มีข้อกังขาเลยนั่นเอง 3. หมู่บ้านเหล่าศิลปินบนเนินเขา Treasure Hill Artist Village ในเมืองไทเปประเทศไต้หวัน Treasure Hill นั้นตั้งอยู่ในเขตกังกวนในเมืองไทเปประเทศไต้หวันโดยปัจจุบันนั้นมีครอบครัวเพียง24 ครัวเรือนเท่านั้นที่ยังคงอาศัยอยู่ที่นี่
นอกจากนั้นพื้นที่โดยรอบของบริเวณเนินเขานี้ก็กลายเป็นพื้นที่ในการโชว์ผลงานศิลปะของศิลปินประเภทต่างๆไปแล้วซึ่งจริงๆแล้วบริเวณนี้ถูกสร้างขึ้นโดยความตั้งใจแรกว่าจะให้เป็นเมืองที่คอยปกป้องทางฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองไทเปจากการโจมตีทางอากาศของฝั่งคอมมิวนิสต์ในปลายทศวรรษที่ 1940 ซึ่งในตอนแรกนั้นมีเพียง 6 ครัวเรือนเท่านั้นที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้แต่หลังจากที่ครอบครัวทหารจำนวนมากเริ่มย้ายเข้ามาผู้อพยพจากจีนและจากแถบชนบทของไต้หวันก็เริ่มย้ายเข้ามาด้วยเช่นกันทำให้ในตอนนั้นมีครอบครัวมากถึง 200 ครัวเรือนในบริเวณ Treasure Hill แต่เพราะโครงสร้างของที่อยู่อาศัยหลายแห่งนั้นผิดกฎหมายทำให้ในปี 1980 ทางรัฐบาลของเมืองไทเปจึงออกมาประกาศแผนรื้อถอนชุมชนและตัดสินใจเปลี่ยนที่ดินตรงนี้ให้กลายเป็นสวนสาธารณะแต่เพราะมีประชาชนจำนวนมากที่ออกมาต่อต้านแผนการรื้อถอนนี้ทำให้พื้นที่ Treasure Hill ได้รับการคุ้มครองในปี 2004 และกลายเป็นพื้นที่แสดงผลงานของศิลปินในปี 2010 จนถึงปัจจุบันนั่นเอง 4. สลัมทาราวีนครมุมไบประเทศอินเดียสลัมทาราวีนั้นตั้งอยู่ใจกลางนครมุมไบเมืองที่เป็นเมืองหลวงทางการเงินและความบันเทิงของประเทศอินเดียโดยสลัมทาราวีนั้นเป็นสลัมที่มีประชากรหนาแน่นที่มีผู้คนอาศัยอยู่ราว 600,000 ถึง 1 ล้านคนซึ่งแต่ละบ้านนั้นมีพื้นที่ไม่ถึง 5 ตารางกิโลเมตรแถมบริเวณใกล้เคียงก็มีแต่ตรอกแคบๆอาคารเก่าและท่อน้ำทิ้งแบบเปิดโดยประมาณ 80% ของผู้อยู่อาศัยนั้นต้องใช้ห้องน้ำในชุมชนร่วมกันแต่ทราบไหมครับว่าถึงแม้พื้นที่จะไม่เอื้อแต่ในทาราวีก็มีโรงงานที่มีขนาดเท่าห้องเดี่ยว1ห้องมากถึง 15,000 ห้องที่ผลิตสินค้าระดับไฮเอนด์ส่งขายให้กับห้างสรรพสินค้าทั้งในสหรัฐอเมริกาและยุโรปด้วยนะครับซึ่งความจริงแล้วทาราวีนั้นไม่ได้เป็นสลัมมาตั้งแต่แรกแต่ที่นี่นั้นเคยเป็นหมู่บ้านของชาวประมงมาก่อนในปี 1884 โดยในสมัยนั้นบริเวณนี้เคยเป็นพื้นที่แอ่งน้ำแต่เมื่อแอ่งน้ำเริ่มเต็มคนงานที่อพยพมาจากมุมไบตอนใต้และพื้นที่แถบชนบทของอินเดียก็เริ่มเข้ามาอยู่อาศัยและเมื่อมีคนย้ายเข้ามาอยู่อาศัยเพิ่มมากขึ้นก็ทำให้พื้นที่นี้กลายเป็นสลัมที่มีชื่อเสียงที่1ของโลกในปัจจุบัน 5. ย่านรัสอามิสเมืองเยรูซาเล็มประเทศอิสราเอลในปี 2010 ที่ผ่านมาย่านรัสอามิสถูกตัดขาดจากส่วนอื่นๆของเมืองเยรูซาเล็มในประเทศอิสราเอลหลังจากที่อิสราเอลได้สร้างกำแพงคอนกรีตขึ้นทั้งข้างในและรอบๆเวสต์แบงก์โดยอ้างว่าจะใช้เป็นแนวป้องกันผู้วางระเบิดฆ่าตัวตายชาวปาเลสไตน์ครับถึงแม้ว่าทางหัวหน้าชุมชนของย่านรัสอามิสจะได้ออกมาพูดแล้วว่าไม่ได้มีการวางระเบิดฆ่าตัวตายเกิดขึ้นในย่านนี้มาตลอดช่วง2 ปีก่อนหน้าที่จะมีการก่อกำแพงขึ้นเลยก็ตามและนอกจากนั้นเขายังได้กล่าวอีกว่าการก่อกำแพงขึ้นนั้นทำขึ้นเพื่อกักขังชาวอาหรับในเยรูซาเล็มเท่านั้นแต่นั่นก็ยังไม่สามารถหยุดไม่ให้เกิดการสร้างกำแพงขึ้นได้อยู่ดีและในปี 2010 ก็มีประชากรจำนวนมากถึง 40,000 คนที่อาศัยอยู่ในย่านรัสอามิสที่ซึ่งในย่านนั้นไม่มีทั้งโรงเรียนโรงพยาบาลหรือแม้แต่คลินิกทางการแพทย์แถมบ้านเรือนแต่ละหลังก็เกือบจะต้องสร้างทับกันและทางการของเยรูซาเล็มก็หยุดให้การบริการส่วนใหญ่แก่ชาวรัสอามิสอีกด้วยเป็นต้นว่ามีถนนไม่กี่แห่งในละแวกนั้นที่สามารถใช้การได้และมีน้ำประปาให้แค่บางส่วนของย่านเท่านั้นเพื่อที่จะขับไล่ให้ประชาชนออกไปจากย่านนี้เพื่อที่จะได้สร้างกำแพงขึ้นต่อได้โดยไม่มีใครเข้ามาขัดขวางนั่นเองครับ 6. ตึกที่ถูกทิ้งร้างแห่งเดวิดในเมืองการากัสประเทศเวเนซุเอลาการก่อสร้างเริ่มขึ้นในปี 1990 ในอาคารสูงในประเทศเวเนซุเอลาที่มีชื่อว่า Centro Financiero Confianza แต่ด้วยวิกฤตของธนาคารหลายแห่งในเมืองการากัสทำให้การก่อสร้างต้องหยุดลงในปี 1994 และอาคารที่มีความสูงถึง 45 ชั้นนั้นก็ยังถูกทิ้งร้างเอาไว้จนกระทั่งถึงปี 2007 ที่เริ่มมีผู้บุกรุกและคนไร้บ้านเข้ามาอยู่อาศัยในอาคารและในปี 2014 ก็มีผู้บุกรุกและคนไร้บ้านมากถึง 3,000 คนที่เรียกอาคารนี้ว่าเป็นบ้านสูงระฟ้าที่สร้างเสร็จแล้วบางส่วนของพวกเขาจนตึกนี้ถูกเรียกว่าเป็นสลัมแนวตั้งของเหล่าคนไร้บ้านแต่ในความเป็นจริงภายในตึกนั้นมีการจัดการได้เป็นอย่างดีมีทางเดินที่ถูกทำความสะอาดทุกวันและได้รับการดูแลเป็นอย่างดีตั้งแต่ฤดูร้อนในปี 2014 ก็ได้เริ่มมีการขับไล่ผู้บุกรุกให้ออกจากพื้นที่อย่างสงบและในปี 2018 อาคารนี้ก็ได้รับความเสียหายจากการเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่จนอาคารถล่มลงมาปิดตำนานตึกที่ถูกทิ้งร้างแห่งเดวิดเอาไว้เพียงเท่านี้ 7. ที่กบดานที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปของเหล่ามาเฟียอิตาลี
ย่านเลเวเลดิสกัมเปียเมืองเนเปิลประเทศอิตาลีเมื่อปี 2020 ทางรัฐบาลของเมืองเนเปิลประเทศอิตาลีได้ออกมาประกาศถึงแผนการที่จะทำการรื้อถอนอาคาร 2 ใน 3 ของอาคารที่พักอาศัยที่มีชื่อว่าเลเวเลดิสกัมเปียที่ยังเหลืออยู่ตั้งอยู่ในย่านสกัมเปียในแถบชานเมืองทางตอนเหนือของเมืองเนเปิลโดยอาคารที่พักอาศัยนี้ถูกสร้างขึ้นในระหว่างปี 1962 ถึง 1975 และในตอนแรกตั้งใจว่าจะให้มีทั้งหมด 7 อาคารโดยทั้งหมดได้รับการออกแบบให้มีรูปร่างเหมือนเรือใบสามเหลี่ยมและแต่ละยูนิตในอาคารก็จะมีขนาดเล็กมากเพราะแนวคิดของการสร้างอาคารนี้ก็คือการให้ผู้อยู่อาศัยได้ออกมาใช้เวลาส่วนใหญ่ร่วมกันนั่นเองแต่ตัวอาคารก็ไม่ได้รับการพัฒนาตามแผนที่วางเอาไว้ทำให้ถูกทิ้งร้างไม่มีการสร้างอะไรขึ้นตามที่วางแผนไว้ตอนแรกเลยแม้แต่อย่างเดียวจนกระทั่งได้ถูกปกครองโดยกลุ่มที่เชื่อกันว่าเป็นมาเฟียคามอราที่เข้ามาควบคุมทั้งพื้นที่บริเวณอาคารและบริเวณใกล้เคียงในปี 1980 และถัดมาในปี 2004 ตระกูลดิลาโรก็ได้เข้ามาพยายามที่จะบังคับใช้กฎใหม่เกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจมืดของพวกเขาทำให้เกิดเป็นสงครามกลางเมืองขึ้นระหว่างกลุ่มคู่แข่งในปลายปีเดียวกันและทำให้ผู้คนหลายสิบคนถึงแก่ความตายทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับมาเฟียและแม้ว่าสุดท้ายคามอราจะยอมย้ายออกจากบริเวณนั้นแต่นั่นก็ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์อันน่าสลดใจนี้ขึ้นได้ครับ 8. สลัมคามากาซากิเมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นในช่วงทศวรรษที่ 1960 เขตคามางาซากิในเมืองโอซาก้าเป็นที่ที่ผู้คนต่างก็มุ่งหน้าไปเมื่อพวกเขาต้องการหางานทำเป็นลูกจ้างรายวันซึ่งมีคนงานทั้งเด็กและผู้ใหญ่มาถึงเขตนี้ในช่วงเช้าตรู่ด้วยความหวังเพียงน้อยนิดในการหารายได้ในวันนั้นๆงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานในไซต์ก่อสร้างซึ่งต่อมาในปี 2008 คามางาซากิก็กลายเป็นสลัมที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นโดยมีจำนวนผู้อยู่อาศัยมากถึง 25,000 คนโดยส่วนใหญ่เป็นแรงงานผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้นมากกว่า 1,000 คนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยและคนอื่นๆก็อาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงของรัฐหรือหอพักราคาถูกหลายแห่งในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะปิดหูปิดตาไม่รับรู้ถึงการมีอยู่ของสลัมแห่งนี้และความยากจนที่ชาวเมืองต้องประสบทำให้ย่านคามางาซากินั้นไม่ได้อยู่บนแผนที่อย่างเป็นทางการของเมืองโอซาก้าและทำให้หลายๆคนไม่รู้ถึงการมีอยู่ของย่านนี้นั่นเองครับ 9. สลัมของชาวยิวในเมืองเวนิสประเทศอิตาลีถึงแม้ว่าจะไม่ใช่สลัมของชาวยิวแห่งแรกในโลกแต่สลัมของชาวยิวในเวนิสประเทศอิตาลีก็นับเป็นสลัมแห่งแรกที่ถือเป็นจุดกำเนิดของสลัมในเมืองอื่นๆทั่วโลกโดยมีที่มาจากโรงหล่อทองแดงในบริเวณสลัมนั่นเองโดยในช่วงปี 1516 พ่อค้าชาวยิวได้รับอนุญาตให้สามารถประกอบธุรกิจในเวนิสได้แต่กลับไม่ได้รับอนุญาตให้อาศัยอยู่ในเมืองอย่างถาวรและในปลายเดือนมีนาคมในปีเดียวกันทางวุฒิสภาก็ได้ตัดสินใจเลือกย่านที่ชาวยิวสามารถอาศัยอยู่ได้เพื่อแยกชาวยิวออกจากประชากรทั่วไปให้ชัดเจนและเพื่อให้แตกต่างจากคริสเตียนที่อาศัยอยู่ในเวนิสชาวยิวจะต้องสวมเครื่องแต่งกายพิเศษซึ่งก็คือหมวกหรือตราสัญลักษณ์สีเหลืองมีแค่แพทย์ชาวยิวเท่านั้นที่จะได้รับอนุญาตให้สวมหมวกสีดำจนถึงศตวรรษที่ 17 ย่านสลัมของชาวยิวย่านนี้ก็ได้กลายเป็นชุมชนสากลและเป็นศูนย์กลางทางด้านวัฒนธรรม 10. เกาะเดจิมะเมืองนางาซากิประเทศญี่ปุ่นในช่วงกลางศตวรรษที่ 16 ถึงต้นศตวรรษที่ 17 ศาสนาคริสต์ได้แผ่ขยายไปทั่วทั้งประเทศญี่ปุ่นโดยมีผู้คนประมาณ 750,000 คนเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์แต่กลับถูกสั่งห้ามอย่างเป็นทางการจากประเทศญี่ปุ่นในปี 1612 โดยมีคริสเตียนจำนวนมากถูกเนรเทศทรมานและสังหารโดยเกาะเดจิมะนั้นถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ในปี 1636 เพื่อพยายามหยุดไม่ให้มีการแผ่ขยายของศาสนาคริสต์ไปมากกว่าที่เป็นอยู่และแยกชาวโปรตุเกสหลายคนที่เป็นมิชชันนารีออกจากประชากรชาวญี่ปุ่นในเมืองนางาซากิซึ่งนั่นก็ทำให้รัฐบาลโชกุนโทคุงาวะสามารถเข้าควบคุมกิจกรรมของมิชชันนารีได้นั่นเองและหลังจากเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศหลายต่อหลายครั้งเกาะเดจิมะก็หายไปจากแผนที่อย่างสิ้นเชิงในปี 1904 เหลือไว้เพียงแค่เรื่องเล่าของเกาะนี้เท่านั้นมาจนถึงปัจจุบันครับ